สวัสดีครับทุกท่านกินข้าวกับเฮียกลับมาเจอกันอีกแล้วฮะวันนี้เรามาเป็นมื้อเย็นนะมื้อเย็นออกไปจะทาค่อนค่ำๆนิดนึงตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มนะฮะพอดีไปเดินตลาดปากซอยบ้านมาเป็นอ่าถ้าคนพัทยาเขาจะรู้จักกันในนามเดอะมาร์เก็ตเนินพระหวานนะฮะตลาดเดอะมาร์เก็ตซอยสุขุมวิทพัทยา53นะเข้าซอยมาประมาณ50 เมตรอยู่ขวามือนะฮะอาหารก็หลากหลายนะมีให้เลือกเยอะมากนะอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปในคลิปแรกๆที่ผมทำมาว่าผมดั้งเดิมเองผมเป็นคนชอบของทอดมากนะฮะวันนี้ก็เลยได้เป็นเมนูทอดล้วนๆเลยนะฮะเป็นทะเลทอดอันนี้ได้มาจากร้านทะเลทอดในตลาดนะอันนี้50 บาทปลาไข่เนี่ยเขาขายอยู่ตัวละ50 บาทชุบแป้งตัวใหญ่นะดูมือตัวใหญ่นะแล้วก็หมึกวงอันนี้วงละ5 บาทนะวงเท่าฝ่ามือผมไม่เห็นนะฮะแล้วก็ปลาดอลลี่เป็นชิ้นละ5 บาทส่วนกุ้งเนี่ยตัวละ10 บาทนะฮะได้กุ้งมา2 ตัวนะฮะอันนี้อยู่ที่50 บาทไม่แพงนะไม่แพงราคาย่อมเยาเรากินอิ่มเพราะว่ามันมีแป้งผสมนะแล้วก็อันนี้เป็นผักทอดนะฮะอยู่ในตลาดเช่นกันเป็นร้านผักทอดอยู่ในตลาดอยู่ซอยที่2ซอยที่2ซอยที่3ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วนะฮะก็จะมีพวกหอมชุบแป้งทอดเห็ดเข็มผักโขมอะไรอย่างเงี้ยนะใครอยู่แถวนี้อยู่แถวพัทยาก็ลองมาเลือกหาซื้อกันได้นะครับเขาก็จะให้เป็นอันนี้น้ำจิ้มผักทอดนะเป็นเหมือนน้ำจิ้มไก่นี่แหละแล้วก็น้ำจิ้มทะเลทอดเนี่ยจะเป็นออกแนวแบบซีฟู้ดเป็นน้ำจิ้มแนวซีฟู้ดนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนเลยมาลองชิมทะเลทอดก่อนของคาวกันก่อนนะฮะเริ่มต้นกันที่กุ้งก่อนเลยดีกว่าเริ่มต้นที่กุ้งก่อนนะกุ้งจุ้งตัวใหญ่เลยนะฮะดูนะฮะจิ้มลงไปนะฮะมาลองชิมพร้อมกันน้ำจิ้มอร่อยจริงๆน้ำจิ้มอร่อยมากอร่อยแบบตัดเลี่ยนได้อะคือรสชาติเขาจัดแต่ไม่ถึงกับเผ็ดมากคือออกจัดจ้านให้มันตัดเลี่ยนเนาะคือปกติเรากินอะไรที่เป็นของชุบแป้งทอดเยอะๆเนี่ยมันจะรู้สึกเลี่ยนใช่ไหมแต่น้ำจิ้มตัวนี้ช่วยได้ก็คือท่านจิ้มลงไปกินเข้าไปเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนไปในตัวแล้วท่านจะไม่รู้สึกเลี่ยนนะฮะกุ้งก็ตัวใหญ่นะไม่ใช่ว่าแป้งชุบหนานะเนื้อก็เยอะนะครับเนื้อเยอะนะตัวละ10 บาทอร่อยต่อไปมาที่ปลาบ้างกุ้งแล้วก็ต้องเป็นปลาบ้างอันนี้เป็นปลาดอลลี่นะดอลลี่ชุบแป้งเรามาลองชิมกันดูเป็นยังไงบ้างอย่างว่าครับคือธรรมชาติของเนื้อปลาเนาะมันจะให้ความแบบนุ่มแล้วก็ค่อนไปทางเละนิดนึงเวลาเข้าปากมันก็จะแบบลิ้นแตะก็ละลายเลยนะแล้วก็แป้งนี่ให้ความกรอบอร่อยนะตัดกันมาที่ผักบ้างทางฝั่งผักเนี่ยก็จะให้เป็นน้ำจิ้มหวานเหมือนนี้น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่ทั่วไปนะฮะนี่เป็นผักโขมนะลองชิมดูยังกรอบเลยครับทุกคนตอนผมไปก็คือเขาก็เพิ่งขึ้นใหม่ๆนะก็ยังกรอบอยู่นะฮะเผ็ดเข็มครับจิ้มน้ำจิ้มลงไป
อืมอร่อยไม่แพ้กันฮะปลาเรามาที่ฝั่งปลาไข่กินลงไปเลยปลาไข่ได้ขายตัว5 บาทนะอืมอืมนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะมีไข่ข้างในเล็กๆๆๆทั้งตัวเลยนะไข่เนี่ยไม่แน่ใจว่าทุกท่านเห็นชัดหรือเปล่านะฮะอืมอืมตัวน้ำจิ้มเขาอร่อยนะอร่อยเลยแหละใครอยู่พัทยานะฮะอยากลองไปตามหมดเลยโอ้อันนี้หมึกวงทุกคนอืมเด้งๆเลยไม่รู้ว่าเด้งฟอร์มาลีนหรือเปล่านะ เพิ่งมีข่าวไปว่าอาหารแช่ฟอร์มาลีนตามร้านหมูกระทะรู้สึกกลัวเลยผมเวลาไปซื้ออาหารกินเนี่ยโอเคขออนุญาตฉีกก่อนไม่งั้นกินไม่หมดคำมันใหญ่เกินจิ้มเลยครับอืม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 อร่อยอืมเดี๋ยวเราโดดมาฝั่งผักบ้างเดี๋ยวฝั่งผักจะน้อยใจนะฮะอันนี้ข้างในน่าจะเป็นผักโขมเหมือนกันนะอืมใช่ผักโขมกรอบอันนี้เป็นแครอทครับแครอทหั่นแว่นบางๆเนี่ยเนื้อแครอทนี่เขาน่าจะต้มมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจมันอยากนิ่มๆหน่อยเพราะถ้าเป็นแครอทสดเอาไปชุบแป้งทอดเลยมันน่าจะแข็งกว่านี้นะผมว่าท่านใดที่กินแนวมังสวิรัตินะฮะไม่ทานเนื้อสัตว์นี่แนะนำเลยอร่อยจะกินเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะกินเป็นสแน็คเวลาดูซีรีส์ Netflix ชิลๆกรอบลองเสียงผมดิกรอบไหมอืมอืมเป็นความกรอบที่ลงตัว อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่อืมอืม
ส่วนตัวผมชอบผักโขมครับผมรู้สึกว่าบางกรอบและมีประโยชน์กินง่ายเคี้ยวง่ายดีเนาะอืมอืมนะมาที่เห็ดเข็มบ้างอืมอืมเดี๋ยวมันต่อหมึกวงกันให้หมดอืมอืมควักพริกออกมาหนาๆเลยอืมอืมอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวรู้สึกเหมือนอิ่ม มันอิ่มจริงๆนะทุกคนใครที่แบบกินไม่ได้กินจุอ่ะกินแค่พอแบบพออิ่มอ่ะผมแนะนำซื้ออันเนี้ยสัก3-4อย่างอย่างละสัก5 บาท10 บาทอะไรเงี้ยซื้อสัก20ผัก202 อย่าง40 บาทแน่นเลยขนาดผมว่าผมเป็นคนกินเยอะพอสมควรนะอืมอิ่มเลยอาจจะเป็นเพราะด้วยแป้งด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอืมโอเคครับผมวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำนอนนะฮะมันจะนอนไวหน่อยเหนื่อยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกมาดูงานกันต่อนะฮะทุกคนแล้วก็ส่วนเมนูกับข้าวเนี่ยเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะฮะในช่วงเวลาประมาณบ่าย 2บ่าย 3เนาะคือเวลาที่ผมพักเบรกเข้ามาทานข้าวนั่นแหละเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงทานข้าวกับเพื่อนแบบนี้ทุกวันนะฮะวันนี้เป็นมื้อดึกอีก1 วันที่หิวกลางคืนแล้วอยากออกไปหาอะไรทานก็เลยไปซื้อทะเลทอดกับผักทอดนะฮะในตลาดเดอะมาร์เก็ตเนินผักหวานนะฮะใครอยู่พัทยานะฮะหรือว่ามาเที่ยวพัทยาแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านทะเลทอดเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหน้าตลาดนะฮะด้านหน้าตลาดเลยติดถนนเลยด้านหน้าตลาดจะเป็นร้านทะเลทอดนะฮะราคาเริ่มต้นที่5 บาทนะต่อ1 ชิ้นปลาไข่5 บาทปลาดอลลี่5 บาทหมึกวง5 บาทหมึกวงละ5 บาทนะทุกคนไม่แพงนะจริงๆเนี่ยซื้อสัก2 วงเลยกินกับข้าวอิ่มผมมั่นใจเลย2 วงแล้วกินกับข้าวนะยังไงก็อิ่มส่วนกุ้งเนี่ยตัวละ10 บาทกุ้งเนี่ย10 บาทนะฮะตัวไม่เล็กนะข้างในไม่ใช่ว่าชุบแป้งหนาเกินไปนะข้างในตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยตัวประมาณสักนิ้วก้อยนี่เลยนะถึงอิ่มได้นะแล้วก็ร้านผักเนี่ยผมจะไม่ได้ว่าอยู่ซอยที่2ซอย3ไม่ใช่ซอยที่3ซอยที่3ทางฝั่งขวามือนะฮะหันหน้าเข้าตลาดเนี่ยร้านผักทอดอยู่ฝั่งขวามือนะฮะลองไปชิมกันได้นะฮะไปอุดหนุนไปชิมกันได้เลยนะครับเป็นเขาเรียกอะไรสตรีทฟู้ดเนาะแบรนด์สตรีทฟู้ดรสชาติก็อร่อยทั้งน้ำจิ้มที่ให้มาด้วยอร่อย
นะครับโอเคสำหรับวันนี้กินข้าวกับเฮียมื้อดึกนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ